วันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะคณะชาวญาติธรรมของคุณพวงประกาศสิริรักษ์นำอาหารเพื่อจะถวายเพลให้กับพระภิกษุสงฆ์ค่ะที่จะไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าหาดนางแก้วนะคะตอนนี้กำลังรอรถไฟอยู่ค่ะธรรมะสวัสดีนะคะ ตอนนี้กลุ่มญาติธรรมทางบ้านเอื้ออาทรก็มารวมตัวกันแล้วนะคะเพื่อที่จะมารอขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปป่าหาดนางแก้วค่ะเจ้าของโครงการคุณพวงประกาศสิริเล็กนะคะสิริเล็กสิริรัตน์โอ้ขอโทษค่ะไม่ใช่เจ้าของโครงการเป็นผู้รับถวายงานนะจ๊ะเพื่อที่จะมาถวายนี่ค่ะเนี่ยถ่ายค่ะนี่ค่ะเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวมือกล้องโดยเฉพาะอยู่แล้วครับเนื่องจากตอนหน้าของเราเป็นที่สำรองของพระภิกษุสงฆ์ครับขอบคุณครับคนขึ้นไปเลยดีกว่าขึ้นจะได้ยกขึ้นความประสงค์ลงสถานีหัวมากตรวจสอบคือสิ่งของและสัมภาระของท่านดำรงให้ถูกต้องวางเลยครับประตูเนี่ยหมดแล้วขึ้นแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้วลงไปนะครับไปขึ้นรถเลยครับตั้งหน้าได้กล่องอย่างตั้งหน้าได้กล่องอย่างพี่แม็กสองจุดด้วยพรสีประการมีอายุวันนะสุขภาละปริปานสารสมบัติที่ยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทินต่อไปรับพรให้พรพร้อมกันยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติกิจิตังปจิตังตุมังกิปเมวะสมิจจโตสเปปรินตุสังกปาจันโดปนาโสยะถามณิโจติลาโสยะถาสัพพิเตยิโนจันตาโลกัมมาวัตันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุเดชปนันโตเดโลวันนะโตปฏิปานะโตสุขัสสะกานาเมนะเมสุขันโสอธิกาจเนอายุนัน
นิมานานานิ หยิบเลยเนาะ นี้ได้ทำการถวายข้าวบนรถไฟสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะพระท่านก็ได้ค่ะที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือบรรยากาศการนั่งรถไฟรับของมาเร็ว ขนาด ก็ต้องขออภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนวันนี้ก็เป็นวันสำคัญประจำปีของวัดป่าธรรมภูมิซึ่งมีพระภิกษุร่วมพระอบรมก็ประมาณ200 รูป200 รูปคือนับขาด้วยนับครูหนึ่งมันหลวงพ่อนับขานับของมันหลวงพ่อ อยู่ไก่มีแต่คนมีตำแหน่งกูนี่เอาก้านเลยธรรมดาไม่เอาเลยกระดาษตัวไปได้กินใบที่โชว์ที่ไม่โชว์เลยพอดีเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยแล้วสาธุนะเต่าทิ้งได้นะคะ เย็นคลายร้อนครับ เปลี่ยนใหม่ได้นะคะผ้าเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะ ไม่เอาตรงนี้มีการแย่งอีกนะแย่ง วัดป่าหาดนางแก้ว สถานที่ปฏิบัติธรรม